คนส่วนใหญ่นะคะเข้าใจโรคไขมันนะคะว่าเป็นโรคที่ไกลตัวคิดว่าไม่น่าจะเป็นนะคะมาฟังให้จบกันนะคะฟังจบแล้วเปลี่ยนใจแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีกับเพจเบาเบาหวานนะคะวันนี้เอาเรื่องของการเป็นโรคไขมันในเลือดสูงมาเล่าให้ฟังนะคะข้อแรกเลยนะคะคนไข้มักจะคิดว่าถ้าตัวเองไม่อ้วนน้ำหนักไม่เกินไม่น่าจะเป็นโรคไขมันนะคะคนที่เป็นไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองหลายๆท่านก็มีโรคไขมันติดตัวมาอยู่แล้วนะคะก็ควรจะตรวจนะและในประเทศไทยเองนะคะก็พบว่าโรคไขมันที่เป็นจากกรรมพันธุ์นะคะมีงานวิจัยเนี่ยที่ศึกษาด้านนี้น้อยนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูนะคะตัวเลขก็อยู่ที่ 1-2% เลยนะคะซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะคะการเป็นตามกรรมพันธุ์นะไม่ต้องอ้วนไม่ต้องน้ำหนักเกินไม่ต้องอายุมากก็เป็นไขมันแล้วข้อ2ถ้าไม่มีอาการไม่น่าจะใช่โรคไขมันสูงนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการเป็นโรคไขมันสูงนะคะเป็นภัยเงียบที่ไม่มีอาการคนไข้นะคะส่วนใหญ่นะจะมีอาการก็ต่อเมื่อเป็นหนักแล้วเพราะว่าไขมันเนี่ยนะคะที่มันผสมกับน้ำตาลแล้วก็ผสมกับอย่างอื่นนะคะทำให้เกิดการอักเสบในหลอดเลือดจะไปพอกตามหลอดเลือดของเรานะคะเหมือนเป็นท่อน้ำอย่างนี้นะคะก็จะไปพอกนะคะตามผิวของท่อน้ำนะคะหนาขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้คุณยังไม่มีอาการหรอกจนกระทั่งมันพอกจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่มันตันท่อน้ำมันตันเส้นเลือดมันอุดตันถึงจะมีอาการนะคะเช่นเจ็บหน้าอกในคนไข้ที่เป็นหัวใจอาการปวดศีรษะเวียนศีรษะอ่อนแรงในคนไข้ที่เส้นเลือดสมองมีปัญหาหรืออาการเจ็บขาเนื่องจากเส้นเลือดที่ขานะคะเลือดไปเลี้ยงขาไม่เพียงพออาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัวอ่อนเพลียนะคะอาการพวกนี้ก็จะเป็นอาการของโรคเส้นเลือดเล็กๆนะคะได้เหมือนกันข้อ3นะคะถ้าคุณอายุน้อยกว่า40นะคะคิดว่าไม่ต้องตรวจไขมันหรอกนะคะก็จะบอกว่าอันนี้อ้างอิงจากสมาพันธ์หัวใจของอเมริกาเลยนะคะก็เขาแนะนำว่าถ้าคุณอายุเกิน20ควรจะตรวจไขมันอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อดูว่าคุณไม่มีโรคไขมันนะคะข้อ4นะคะเป็นคนที่กินไม่กินมันนะคะไม่กินของทอดไขมันสูงได้ไงไม่มีทางจริงๆแล้วก็พบว่าการกินนะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งบางคนเนี่ยระวังอาหารมากๆผอมมากๆเลยนะคะแต่ว่าไขมันก็ยังไม่ลงคนไข้หมอก็มีหลายคนนะคะแต่บางคนนะคะก็เชื่อว่าตัวเองไม่กินมันแต่จริงๆแล้วนะคะความมันหรือว่าไขมันเนี่ยมันอยู่ในอาหารอยู่แล้วเช่นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ก็จะมีมันแทรกอยู่ในเนื้ออยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะเนื้อแดงซึ่งมีความมันเยอะนะคะพวกนี้ก็มีความมันอยู่แล้วเครื่องในสัตว์นะคะซึ่งพวกนี้ชัดเจนเลยว่าทำให้ไขมันตัวร้ายขึ้นนะคะหรือไขมันที่ใช้ในการผัดการทอดนะคะพวกนี้ก็มันอยู่แล้วนะคะบางคนไม่รู้ตัวว่าทานมันข้อ5นะคะทุกคนควรจะมีเกณฑ์ไขมันนะคะเหมือนที่โรงพยาบาลให้มาคือตรวจประจำปีนะคะของพนักงานแล้วเราก็ดูเกณฑ์ด้านหลังนะคะเหมือนเพื่อนว่าเราเกินหรือเปล่าจริงๆแล้วเกณฑ์นั้นเป็นเกณฑ์คร่าวๆนะคะจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละคนไม่ควรจะใช้เกณฑ์เหมือนกันนะคะเพราะแต่ละคนความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองไม่เท่ากันเลยนะคะซึ่งการที่เรารักษาไขมันเนี่ยจุดมุ่งหมายปลายทางคือป้องกันลดโอกาสไม่ให้เกิดเส้นเลือดสมองหรือเส้นหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นหมอจะไม่ได้ใช้ตัวเลขเดียวกันสำหรับทุกคนหมอจะดูความเสี่ยงในแต่ละบุคคลไม่เท่ากันเช่นถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณมีทั้งเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจแบบนี้ถือว่าคุณเสี่ยงสูงมากคุณน่าจะมีกรรมพันธุ์ของไขมันในเลือดสูงแบบนี้หมอจะให้ตัวเลขไขมันลดลงเยอะมากๆนะคะลดลงเป็นพิเศษเลยหรือถ้าคุณเป็นประเภทสูบบุหรี่น้ำหนักเกินมีไขมันสูงมีความดันสูงมีโรคหัวใจอยู่แล้วอันนี้ก็ซีเรียสนะคะแต่ถ้าเป็นคนไข้ที่โรคประจำตัวก็ไม่มีสุขภาพดีนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องคนในครอบครัวเลยนะคะไม่มีกรรมพันธุ์ของไขมันในเลือดสูงเลยนะคะก็เราก็อาจจะไม่ได้เข้มงวดหรือว่าไม่ได้เคร่งครัดเท่าคนที่มีความเสี่ยงเยอะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปลอกเพื่อนนะตัวเลขอาจจะไม่เท่ากันนะคุณอาจจะเสี่ยงมากกว่าเพื่อนก็ได้นะคะข้อ6นะคะคิดว่าไขมันเป็นโรคของคุณสามีเท่านั้นนะคะเป็นโรคของผู้ชายเท่านั้นอันนี้ผู้หญิงคิดผิดนะเพราะจริงๆแล้วไขมันในเลือดนะคะเป็นโรคของทั้งผู้หญิงผู้ชายเพียงแต่ในช่วงที่เรายังมีประจำเดือนนะคะก็จะเป็นช่วงที่เรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะโอกาสการเกิดเส้นเลือดหัวใจหรือว่าไขมันในเลือดสูงนะคะก็จะน้อยกว่าของผู้ชายเนื่องจากมีฮอร์โมนเพศชายนะคะเมื่อเราเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะร่างกายเสื่อมถอยเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนที่หายไปนะคะก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเสี่ยงการเกิดเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองมากขึ้นด้วยนะคะในวัยหลังหมดประจำเดือนนะคะหรือวัยทองเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นโรคที่ผู้หญิงสูงอายุเจอได้เยอะเหมือนกันค่ะข้อ7
เมื่อเป็นไขมันแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะหมอบอกว่ามันเป็นจากกรรมพันธุ์จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะส่วนหนึ่งเป็นจากกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งเป็นจากอาหารและพฤติกรรมมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นทั้งคู่ต้องทำคู่กันคือถ้าเป็นจากอาหารคุณกินของทอดคุณกินเครื่องในสัตว์บ่อยอยู่แล้วกินของมันของทอดนะคะการหยุดช่วยได้เยอะมากนะคะหลายๆคนก็คือหยุดแล้วไขมันลงดีมากไม่ต้องกินยาก็มีแต่หลายๆคนนะคะไม่ว่าจะอดอาหารยังไงนะคะก็ลงได้ไม่ดีนะคะอันนี้อาจจะต้องสงสัยว่ามีกรรมพันธุ์ที่เป็นไขมันสูงหรือเปล่าอันนี้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องใช้ยาช่วยลดไขมันเสริมเข้าไปนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เส้นเลือดของคุณพังในอนาคตนะคะข้อ8นะคะคนไข้มักจะกินยาไขมันแล้วก็พอเริ่มยาปุ๊บไขมันลงดีมากนะคะเพราะว่ายานะคะเดี๋ยวนี้ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะแล้วบางยี่ห้อก็คือลดไขมันได้ดีมากๆพอลดดีปุ๊บจะกินอะไรก็ได้จริงๆแล้วไม่ดีนะคะความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผิดว่ากินยาแล้วจะกินอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าคุณกินเกินถึงแม้คุณจะมียานะคะช่วยอยู่ไม่ให้ตัวเลขไขมันคุณสูงก็จริงแต่ไขมันส่วนเกินหรือว่าแคลอรี่หรือว่าพลังงานส่วนเกินที่คุณได้รับเข้าไปนะคะก็ทำให้ร่างกายคุณทำงานหนักทำให้คุณน้ำหนักเกินและเกิดโรคอื่นๆตามมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะและข้อสุดท้ายนะคะไขมันทุกเรื่องเป็นเรื่องของความแย่ความไม่ดีนะคะจริงๆเราจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะว่าไขมันเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันในร่างกายของเรานะคะไขมันเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์นะคะทำให้ผนังเซลล์เราคงอยู่ได้เป็นส่วนประกอบของฮอร์โมนสำคัญในร่างกายนะคะโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศนะคะทั้งเพศหญิงเพศชายแล้วก็เป็นส่วนประกอบของวิตามินหรือเป็นส่วนที่ละลายวิตามินสำคัญในร่างกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกประเภทของไขมันต่างหากที่เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วคุณจะต้องรู้นะคะฟังแล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ไปให้เพื่อนด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากช่องของมอนะคะสวัสดีค่ะ